ติดอยู่สี่แยกวัดใจโอ้ยลมพายุฤดูร้อนเราไปขนประสานมาตอนนี้กระจกพ่อไม่มีอ่ะโอ้ยแรงมากอะแรงจริงแรงจริงไม่เขียวแล้วนะแล้วมืดตึ๊บเลยไม่ว่างฟ้ามืดกะคงบ่โดนเห็นสน